ดีครับดีครับวันนี้ทุกคนอยู่ที่หินโก้งนะครับนะบนมาจับกุ้งแล้วครับนะจับกุ้งหรือว่าจับปูมันเริ่มนะครับที่ใส่หมูนะวันนี้บนจะบอกว่าน้ำแห้งเยอะมากเลยนะครับเราต้องเดินออกไปนู่นเลยครับนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่จับเลยนะว่าหาได้บ้างกับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะบนเป็นตากุ้งแล้วครับอยู่ตรงนี้ใส่มือจับแล้วกันได้แล้วครับนี่โอ้โหตัวเล็กครับเก็บไปก่อนนะกุ้งฟังเต็มเลยครับบนเห็นแต่ตานะเนี่ยจับตามันแล้วครับนี่ได้นะใช้มือจับด้วยปลาทูครับโอ้ได้แล้วนะอันนี้กินร้อยแล้วครับบนจะบอกนะปลานี้ลูกปลาทูนะร้อยแล้วครับบนแมวร้อยนะบนเปลี่ยนหัวไฟแล้วครับหัวไฟบนเสียนะเตรียมมา2 หัวแล้วครับเปลี่ยนนั้นไหมล่ะไปลุยบนเดินออกมาข้างนอกครับน้ำมีขืนเนาะมีขืนแล้วครับกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ไปไหนแล้วเอ้ยนี่ได้แล้วครับนานจัดไปเดี๋ยวบนต้องโรยน้ำมันนะครับนะนี่โรยน้ำมันแล้วครับนะขออนุญาตโรยน้ำมันนะครับมองไม่เห็นนะคืนเยอะครับคืนสูงมากเลยตาลายนะเนี่ยได้บังเอ้ยวันนี้ตอนนี้บนเดินลงมาน้ำขนาดนี้นะครับยังไม่ถึงหัวเข้าดีนะปูมาแล้วครับเจอแล้วนะปุ๊บโอ้เห็นแล้วครับฟังบนฉายมือจับนะนี่ได้แล้วครับ1 ตัวปูมาพี่ดาก็ได้ปูมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูจับติดไหมวิ่งมาทางนี้มันมองไม่เห็นพี่โป๊ะน้ำมันข้นนะน้ำข้นแล้วครับน้ำมองลำบากนิดนึงนะใหญ่เนาะโอ้ฟังตรงไหนมองเม้นเลยแหละใหญ่ได้มากเลยใช่เลยครับกุ้งบอลไฟไม่มีอ่ะมีไฟนั่นมันขาดเมื่อกี้หัวมันไม่ดีแล้วนี่ได้กุ้งนะตัวใหญ่ครับนี่โอ้นี่ครับโอ้โหนี่ครับโดดข้ามมาเลยนะโอ้โหเจอเหรอปูไรปูม้าเจอปูม้าแล้วนะนาด้าเจอปูม้าครับได้เปล่าได้แล้วใช้ได้อยู่ตัวจับขึ้นมาแล้วมาจับไว้นี่โอ้โหล้างก่อนใช้ได้ตัวนี้ตัวอยู่ตัวนี้อีกพี่ต้นตัวผู้แล้วครับตัวผู้ใส่ลงไปนี่หน่อยใส่ถุงมือเจอแล้วครับนะตัวครับมาเห็นไหมครับตรงนี้นะมันใช้มือจับเลยครับนี่ได้แล้วครับโอ้โหนี่เอ้าเดี๋ยวครับ5 คนเร็วมากเลยนะสู้เหรอครับสู้ฟังอยู่ตรงนี้นะบนชายมือจับนะครับนะได้แล้วครับ
ไม่รอดไม่รอด3 ตัวแล้วนะอู้ปลาทองโดดตุ๊บเลยโอ้เจอกี่ตัวครับอยู่ในลุ่มนะนี่จับเลยได้แล้วครับได้ปูหินเลยครับเอาไหมเอาปูหินด้วยนะครับปูหินบนไม่ใช่มือนะจะได้แล้วครับเอาไปไหนเสร็จแล้วให้แล้วครับให้ไปทางไหนไม่รู้ครับปูหินบนบอกเลยนะบนไม่กล้าใช้มือเป้าจับสักเท่าไรแล้วครับเพราะว่ามันนีบเจ็บมากเลยนะกุ้งกับฟังอยู่ใช้มือเลยนะได้แล้วครับได้นี่โอ้โหพี่ต้นได้อะไรปูม้ามาดูไงก่อนโอ้ตัวนี้พี่ต้นจับได้นะโอ้ดูใหญ่ด้วยตัวผู้ตัวเมียล่ะ ตัวผู้ น้ำกำลังขึ้นครับนะแต่ยังมีทรายโผล่อยู่ตรงนี้นะบนเดินเข้ามาอีกอ่าวหนึ่งนะตรงนี้นะมาเลยปูมาแล้วครับว่ามีเปล่านะไม่มีแล้วครับนะตรงนี้น้ำข้นแล้วครับยายกลับไปที่เดิมพี่ต้นเจอลูกทุนแล้วครับทุนลูกทุนเหรอหนักปะโอ้โหลูกทุนครับลูกทุนเรือนะนี่นะนี่ครับอุ้ยนักนะนี่คิดว่าลูกระเบิดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะโอ้โหเซี่ยวบึ้มนะบึ้มไม่เอ้ยไม่น่าจะใช้กับลูกทุนนะเดินกลับกันเข้าในเลยนะครับลมแรงมากนะบอลจะบอกว่าลมแรงคืนแรงแล้วครับนะไปครับข้างในยังมีน้ำอยู่นะอะไรหลุมอะไรอะพี่ต้นปูลมเลย ปูล้มเหรอ ปูลมเนี่ยหลุมปูลม โคตรลึกเลย ปูล้ม ต้นก็ใช่ขุดต้นไม้มีขี้ด้วยนะขี้อยู่ข้างบนแล้วครับน่าจะมีตัวอยู่ข้างในนั่นแหละ อุ้ยที่เดือนมาเนี่ย ไปครับเดินพอนะได้แล้วครับนี่เพิ่นกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับคือลมแรงแล้วครับนะบนเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับถึงฝั่งแล้วนะนี่ถึงตาลิ่งเลยครับนี่ครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณการติดตามนะครับใครยังไม่บนฝากกดซับสไครต์ด้วยนะครับบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ